2018 ครั้งที่ 1 สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่งานวิ่งเหยี่ยวครั้งที่ 1นะครับจัดขึ้นที่ทุ่งใหญ่ปากพลีนครนายกจากนครนายกหัวอกบีต้องปวดร้าวรายการวิ่งก็มี3ระยะด้วยกันครับ1ระยะ 6.5 10.5 แล้วก็21กิโลผมลง 10.5 กิโลนะครับคนวิ่งทั้งหมดราวๆ 2,500 คนนะก็บรรยากาศดีมากครั้งที่ 1ครั้งที่ 2ค
าศดีมากSubscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย